แล้วครับข้างจนแบบสัญญาณในหูผมมันแบบซ่าๆอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงเหรอจริงซ่าอัพโหลดโอ้ยอันนี้เขาซ่าเท่าพี่ไม่ได้หรอกล่าสุดเพลงช้าๆก็แบบโอ้โหวันนี้พี่ชอบเก่งน้องมากเลยนะมันรักมากเลยมันเหมือนกางเกงที่พี่ชอบใส่บ่อยๆเหมือนกันเลยนะครับอะไรนะทำไมกางเกงตัวนี้มันทำไมไม่คือหมายถึงต่อไหมฮะอุ้ยเหมือนสัญญาณนะฮัลโหลฮัลโหลเย่เย่ได้ยินไหมเย่ได้ยินแล้วนี่ต้องบอกว่าเรามางานแบบนี้นะเฮ้ยอะไรนะอุ้ยอะไรเนี่ยไม่ได้วันนี้เรามางานแคทที่เชิญนะครับผมมีใครมาแบบว่ามาหาพวกเราโดยเฉพาะนะครับวันนี้ขอบคุณนะไหนมีใครอยากมาฟังเพลงเพราะๆบ้างไหมฮะก็ต้องมาฟังเพลงไหนใครมาเพราะว่าโสดบ้างไหมครับแล้วใครมากับแฟนบ้างไหมฮะมีไหมไม่เป็นคำถามว่ามีหรือเปล่าแต่อีกนิดนึงนะก่อนที่จะเริ่มเพลงนี้ผมได้ยินเสียงพี่ชัดในหูบ้างไม่ได้ยินเสียงพี่เลยใช่ไหมฝากเอาเสียงผมก็ไม่ได้หูรถเลยได้ไหมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากสเตจเลยนะซึ่งแน่นอนครับในทุกมิวสิกเฟสติวัลต้องมีทุกความสำคัญคนอยู่ชายที่มีความรักถูกต้องคนที่เป็นที่รักและคนที่เป็นอย่างนี้ที่ปรึกษาบอกใจตัวเองว่าไม่ใช่ว่าเราต้องไม่ใช่แล้วแค่ที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษาและชมกันอยากบอกกับใจรักเขาไม่ว่าใจฉันดีแก่ใจว่ามันไม่ไงนั้นมันไม่ไงนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษาไม่ได้ว่าเป็นที่สุดของที่ถามสิแค่วันไหนก็แต่จะมีเวลามันจะต้องทำจริงแต่ฉันไม่รู้ไม่รู้ว่าที่ไม่มีที่มาดีที่ยังไม่ได้ฉันควรหาให้ทุกวันเพื่อจะต้องแลกทุกครั้งต้องพูดคำเดิมเอาใจนั้นให้ทำตัวดีๆคงรักกันไม่ได้ตามบอกเธอให้ดีกับเขาในใจฉันมันจะละลายทุกเรื่องเป็นบ้าแทนจะไม่ไว้มันบางไม่เธอบอกใจว่าไม่ใช่คนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษาคอยคำปรึกษาแล้วก็จบกันอยากบอกกับเธอด้วยเขาแล้วบอกมาอยู่ใจฉันดูดีแต่ใจว่ายังไม่ไงนั้นมันไม่ไงนั้นเป็นแค่
ครับคือปกติเนี่ยเขาเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเขาจะถ่ายรูปตอนหลังใช่ไหมเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปทุกคนตอนนี้เลยเนี่ย ใช่ เดี๋ยววันนี้ว่าหน้าเราจะเห็นนะ หน้ามันจะเลยนะ สวัสดีคนนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้ด้วยครับเมื่อยคอไหมอ่ะ เดี๋ยวเราถ่าย ไม่เมื่อยหรอ จบที่ก็ไม่คอบาไหลต่อแล้วนะ เนี่ยไม่เมื่อยเนี่ยคืออย่างเงี้ยอันนี้เป็นที่ส่วนสูงของเวทีอะเนาะ ใช่ ใช่ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ งั้นเดี๋ยวเราลงไปถ่ายที่ใกล้ๆครับ ใช่ ขออนุญาตเปิดกล้องขึ้นมาบนเวทีด้วย เบิกตากล้องเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว นาทีละมุมแล้วกันนาทีละมุม ได้นั้นลงของนี้ก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวไปทุกมุมเดี๋ยวไปทุกมุม ได้เลยนะแป๊บนึงตึงเมื่อวานวันนี้สูน แตกนะ เมื่อวานลงข้างบนวันนี้ลงข้างล่าง ถ่ายรูปนะครับ โอเคนะเราเปลี่ยนมุมกันดีกว่า ถ้าเราจะถ่ายโอเค อ๋อนึกว่าเสร็จแล้ว บ๊ายบาย เอาให้บายวิดีโอเย่ อันตรงนี้นะน้องโอ้โหน้อยใจ เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยเอาเป็นตรงนี้นะเราอยู่ตรงกลางนี่ไงนี่เห็นหมดเลยเอาตรงนี้นะครับฝั่งนี้โอเคไปฝั่งนี้ ให้แต่มองพวกเราผ่านหน้าจออันนี้โอเค มาครับมากล้องไหนครับโอเค โอเค เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อดีกว่าครับผมขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณที่กล้องเลยครับ ใช่ครับ เดี๋ยวผมลืมของมาก่อน อุ้ยมีภูวินมาเล่นแล้วด้วยนี่หว่าเขียนชื่อเพลงด้วยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวก็วันนี้เราเตรียมเพลงไปเยอะเลยนะครับวันนี้ไม่ได้มีเสื้อมาขายปีหน้าดูว่าขายเสื้อกับเสื้อมาขายแน่นอนสวัสดีครับพร้อมจะชมโชว์ต่อไปหรือยังครับไปขอเสียงแคทที่เชื่อได้ไหม Let's go โ
ที่ได้เห็นเราสองเธอไม่เดินการเล็กที่ make me fall in love with you สนิทกับเธอไปไหนไม่ทันได้ตั้งตัวพี่ที่เพลอคิดไปเองแต่เธอไม่อยากชัวร์วันที่ที่ยอมเปิดรักเธอก่อนวันนั้นก็ไม่มีผลใจผิดเสียแล้วที่เธอทำอะไรทำไมถึงหลงเธอได้ขนาดนี้ไม่ได้เปลี่ยนใจมันก่อนแค่ว่าใจบอกว่าคนนั้นคือเธอฉันแล้วคิดถึงเธอตลอดไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้พอได้ลองทบทวนก่อนที่ฉันจะรู้ตัวตกหลุมรักเธอไปแล้วดีให้ตายอะไรไม่รู้แต่ว่าอันก็ยิ่งรู้เธอรู้สึกว่าดีแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้รู้เธอคิดอะไรไม่ได้ยังไงภาพนี้ดูเองสิคุณแรงจะไม่อะไรอย่างนี้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเขาเทสเสียงมันเนื่อยนักเลยนี่ปฏิมาอ่ะได้ใครคนตายครับโอ้คนตายเต็มนักเลยขอนิดนึงนะทุกคนพอดีว่า2 เพลงที่เต้นไปเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยเสียงหลงแล้วเนี่ยเราไม่ใช่แค่2 เพลงนะ4 เพลงถูกไหมมีน้ำไหมครับพี่แป๊บนึงพี่ของพี่ใช่ป่ะพี่ไม่กินเนาะครับอ๋อมีของศิลปินอยู่ตรงนี้แม่นี่ไงพีเอมันก็ใหญ่ด้วยไงโอ้เดนเซอร์นั่งไว้ก่อนนะชิวๆนะเล่นมาเก็บรอไว้ก่อนนะลูกนะคือกินน้ำแล้วแบบมันยังไม่สดชื่นเท่าอยากได้ยินเสียงทุกคนนะครับขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมครับมาโอ้โหชื่นใจแล้วมันมีความสุขจนแบบมันคับอ่ะมันคับกับทุกเกมที่ผมใส่ไปตอนนี้แต่มีความสุขจริงๆเพราะว่าแค่ทุกคนมาเนี่ยก็ครับหัวใจผมแล้วเพลงล่าสุดของผมเองครับครับใจครับ
ใจแค่วันที่คืนให้ฉันได้พักเลยแล้วปกติไม่เคยเป็นอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจที่มันไหลไม่รู้ถ้าฉันมีเงินรู้ว่าฉันไม่เป็นไรไม่เหลือจะเป็นได้ไงแต่ก็จะไม่ไหวเพราะว่ามันยังย้อนแค่เปลี่ยนจริงโอ้ยตายแล้วนี่ต้องบอกว่าสเปคสาวๆแคทที่ชื่อเนี่ยผมน่าถือว่าทีนี้
ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพไปด้วยนะคือผมร้องเพลงไม่ค่อยไหวเป็นหวัดนะครับไม่ค่อยมีเสียงเมื่อเช้าไปวิ่งสวนเศรษฐกิจมาครับโชคดีมากเลยฝนตกด้วยแล้วก็เมื่อวานไปร้องเพลงหนึ่งมาเป็นเพลงที่หลายๆคนคิดถึงก็เลยอยากเอามาร้องซะหน่อยเป็นเพลงที่มันแทนความรู้สึกของใครสักคนหนึ่งที่แอบรักเคยอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไหมความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยถ้าเราบอกชอบคนแล้วถ้าบอกกับคนแล้วจะเป็นอะไรดีฉันรู้สึกที่ฉันเป็นอยู่ใครจะรู้ฉันต้องรักเธอทุกอย่างก่อนฉันเลยไม่มีสักสิ่งไหนดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รักที่อารมณ์ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกเท่าไรลองมองดูหน้ามาภาษาของดูใจเธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหมถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้สักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอเป็นไรไหม
ชื่อเพลงว่าเป็นไรไหมนะครับของเต้าวิทยาใครชอบก็ไปฟังเพลงนี้ได้จริงแต่ว่าไม่นานมานี้ครับซิงเกิลใหม่ไปนะครับพร้อมหรือยังจะเล่นเราจะขึ้นตรงนี้คุณจะทำเพลงนี้มากเลยชอบมากเลยช้าๆหน่อยจ้ะมองตาหาใจแทบไม่รู้เลยเบื่ออะไรที่ห่างไกลกันเหมือนเดินไฟไกลแล้วมันเพียงแล้วแค่ที่ไหนร่างกายฉันและเธอพร้อมละลายกันควบคุมจะเสียรู้เลยว่าเธอคงไม่ถอยไม่ได้จะ walk by oh baby let me set your paceช้าช้าไม่จะไม่ต้องไปรอช้าช้าฉันไม่อยากช้าค่อยไปไม่ใช่โอ้เธอได้ไม่จะไม่ต้องไปไหนแค่วันนี้ก็ที่รักยังไม่ทุกนาทีใจจดจำไว้ช้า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 
ร้องเพื่อเอาชีวิตรอดขอบคุณมากนะโอ้ยขอบคุณมากครับก็อย่าลืมโหวตให้ผมด้วยนะครับผมนะครับไม่มีอยากกลับเข้าไปสู่การประกวดอีกรอบหนึ่งเฮ้ยบางคนไม่รู้นะผมชนะบอยแบนด์มานะครับผมเคยร้องเพลงเดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะผมเองlast one นะฮะน่าจะเคยได้ยินกันบ้างแหละมันก็พอมีชื่อเสียงอยู่บ้างสวัสดีทางนี้ด้วยนะครับ
ดูเหรอครับสบายเนาะข้างหน้ายืนเบียดกันเป็นโอ้โหปลาหมึกเลยอะถามจริงๆนะข้างหน้าถ้าปวดเข้าห้องน้ำที่เราทำยังไงฉี่ตรงนี้เลยเหรอไม่ได้นะผมเคยประสบเหตุการณ์นี้เมื่อประมาณตอนอายุ14 ปีตอนนั้นไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ตรอกข้าวสารคนแบบนี้เลยฮะสิ่งที่ผมตะโกนคือพี่ผมปวดขี้เอาไม้ไปขี้แตกจริงๆฮะเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ผมได้ออกไปจากอิสระการแอร์แต่อย่าใช้นะคงไม่เชื่อแล้วแหละยังมีอีกเพลงหนึงนะครับผมมาจากช่องวัน31นะครับแล้วก็มีรุ่นพี่ของเราที่เป็นรุ่นเดิมนะฮะเดอะสตาร์ซึ่งเขาไม่ได้มาในวันนี้หรอกฮะแต่เราจะเพลงเขามาเพราะเขาคงอยู่วันนะฮะเดี๋ยวต้าอู่เราจะรับหน้าที่เอาบทเพลงของพี่มาเผยแผ่ของเราเองจนกว่าพี่จะมีคอนเสิร์ตแล้วพี่เนี่ยต้องเชิญพวกเราไปในฐานะที่พวกเราร้องเพลงพี่บี้โดยไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์มากที่สุดเลยพูดแล้วนะขอบคุณครับพี่บี้อนุโมทนาสาเฮงๆกันเอาอย่างอ๋อโน้ตเนาะเสื้อขาวเด้าหน่อยเสื้อขาวเสื้อขาวเด้าโอ้โหเราก็บ้ายอตามด้วยนะแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะไอ้นี้ตรงตลาดนั้นหรือเปล่าพี่ขายของเต็มไปหมดเลยเขาขายเสื้อไงไม่เราอะขายอะไรเนี่ยเมื่อกี้ขายเต็มไปหมดเลยนะเสื้อขาวเดาเนาะเสื้อขาวโอ้โหเอวไม่มาเลยพอแล้วโชว์ไปเยอะแล้วไงเมื่อกี้ไงเขาบอกส่งคืนบ้างอะไรนะอ๋อไปไงเสื้อขาวยังไงเสื้อขาวดำเสื้อขาวดำเสื้อขาวดำพอแล้วไม่จะบ้าหรือเปล่าเด็กๆคนเยอะแยะมันเต้นอย่างนี้ได้ไงอ่ะเดี๋ยวมันซ้ำพี่เสื้อขาวโด่งก้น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 ตายทำไมเนี่ยเราเป็นพระเอกเราไปร้องเพลงดีกว่าป่ะขอเสียงพวกเราหน่อยแล้วไม่ทันแล้ว Let's go แต่ใครคนเหนือมาเจ้าอู้กำเดินกันเด้อมันใช่ไหมเนี่ยมันอีสานเหรอเธอมาเธอบ่นว่าฉันต้องมีดอกไม้ในวันแห่ง
รวมกันที่นี่ด้วยนะฮะ ใช่